สวัสดีค่ะอะไรก็ผูกโอ้โหในตัวฉันละนอคำก็เลิกสองคำก็ลาเอ้าได้เก็บเสื้อผ้าหรือยังเพราะรูปหล่อเป๋าตังค์อย่าวางทิ้งไว้เนอแต่ตังค์เขาละไม่ต้องเอาไปเนอไปเถอะไม่พูดเยอะเจ็บคอก็เห็นเธอพูดอยู่นั่นว่าหมดแค่ฉันแต่ก็ยังอยู่เนาะเอาจริงหรือยังเขาเนี่ยเห็นครั้งกี่ทีพี่ก็ยังอยู่ต่อวันนิดวันไม่หัวร้อนรู้แต่นิดแต่นอนหัวร้อนไม่ได้หนังใจก็งอนเดี๋ยวนั่งงงก่อนนี่แฟนหรือพ่ออะไรก็ผูกโอ้โหในตัวสั่นละโนคำก็เลิกสองคำก็ลาเอ้าไปเก็บเสื้อผ้าหรือยังเพราะรูปหล่อเป๋าตังค์อย่าวางทิ้งไว้เนอแต่ตังค์เขาละไม่ต้องเอาไปเนอไปเถอะไม่พูดเยอะเจ็บคอไม่ใช่จะหรอกเป็นการไม่ช่วยล้างจานล้างถ้วยล้างหม้อวันทำอะไรบ้างไหมเล่นเฟซเล่นไลน์แล้วก็เล่นเกมต่อพอพูดคนใหม่ก็ท้าแหมแบบนี้น่ากันดีมะประตูอยู่นั่นไหมคะ